นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในรายการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับการซีรีส์เรื่อง Jack and Joker ครับทำไมต้องเป็นเธอทุกที EP ที่ 8 นะครับผมเรื่องราวกันสุขสนานเลยนะเข้มข้นมากด้วยนะเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทางไอฉีอี้แล้วก็ทางค่ายที่ได้ทำ Reaction ได้นะครับดูกันแล้วครับบอกว่า Jack and Joker ครับผมทำไมต้องเป็นเธอทุกที EP ที่ 8 ครับไปเลยชีวิตมึงเลิกยุ่งเรื่องของกูกับคุณโรเซ่ได้แล้วEP แล้วจบตรงนี้คือร้องไห้เลยนะงั้นระหว่างที่เรารอผ่าตัดอะเรากลับไปนอนรอที่บ้านดีไหมไม่ได้ค่ะอาม่ายังออกไปตอนนี้ไม่ได้มีทั้งเรื่องให้ยาทั้งเช็คความดันเช้าเย็นยิ่งแกเป็นโรคหัวใจด้วยเกิดอะไรขึ้นมาระหว่างวันจะกลับมาโรงพยาบาลไม่ทันช่วงนี้อาจารย์หมอคิวแน่นมากยังไงต้องให้อยู่โรงพยาบาลก่อนค่ะโดนเตรียมไว้หมดแล้วอะรู้ข่าวที่ห้อง OR ยังอาจารย์หมอสุธีอ่ะเขามีลูกอีกคนด้วยนะเขาบุกมาหาถึงโรงพยาบาลเลยทะเลาะกันแรงมากได้ข่าวว่าจะตัดพ่อตัดลูกเลยเห็นว่าพาผู้หญิงแก่ๆขึ้นมานอนที่ชั้นนี้ด้วยนะชื่อเจินเหวินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละชื่อจีนๆอ่ะผมเองแหละอุ้ยยังไงก็ขอบคุณมากนะครับชุดนอนน่ารักจังเลยอะเสื้อยืดตัวโคร่งๆยาวสวัสดีค่ะห้องพักผู้ป่วยในค่ะครับสวัสดีครับขอโทษนะครับคนไข้เจินเหวินห้อง703ครับเขาเป็นยังไงบ้างครับ703น่าจะหลับไปแล้วนะคะเดี๋ยวเช็คให้รอสักครู่นะคะอ๋อไม่เป็นไรครับแล้วญาติคนไข้ครับเขาโอเคหรือเปล่าครับน้องคะพี่ครับไม่ต้องเรียกครับถ้าเขาโอเคก็ดีแล้วแหละครับพอดีผมโทรหาเขาไม่ติดอ่ะก็เลยอยากโทรเช็คดูครับเข้าห้องไปแล้วอะค่ะครับขอบคุณนะครับค่ะ
สวัสดีค่ะ ครับ เราก็เป็นห่วงเขาแหละ เอาดีๆ ใจมันนอนไม่หลับก็เพราะงี้ หลานอาม่าก็คงเป็นห่วงแฟนเขาอะเนาะ อ๋อน่ารัก ทีมเราพร้อมนะ พร้อมครับ เริ่มเลย ได้ครับ ถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องตามหา คนฟ้า หาคนปลดหนี้ มรดกยกหนี้ ขอโทษนะครับ คุณลุงปานแจ้งว่ามีแข่งมาเพียงท่านเดียวไม่ใช่เหรอครับ แจ็คมากับโรเซ่ ถ้าแจ็คเข้าไม่ได้ โรเซ่ก็กลับ อ้าว คุณโรเซ่มาตรงเวลาพอดีเลยนะครับ พาเข้ามา พาเข้ามางั้นเชิญด้านนี้เลยครับ ที่ผมนัดคุณโรเซ่มาวันเนี้ยคือผมอยากจะคุยเรื่องงานแต่งของเรานะครับ พูดขึ้นมาก็ดีค่ะ โรเซ่อยากยกเลิกแผนงานแต่งของเราค่ะ ทำไมอะครับ เพราะว่าโรเซ่ไม่ได้ชอบคุณลมปาน แกแพ้แล้ว ไป แต่คุณลงไปคะ หนูไม่อยากออกเลยค่ะ กฎจะต้องเป็นกฎ เอามันออกไป ปาคะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ คุณลงปาคะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะคุณขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ นี่มันบ้านสืบสันดานปะเนี่ย มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอครับ ถ้าเกิดเรื่องนี้ถึงหูเจ้าตัวอาชาขึ้นมาเนี่ย พ่อของคุณจะลำบากเอานะ แล้วแกเป็นคนขับรถ มีสิทธิ์อะไรไปแต่เนื้อต้องตัวคุณโรเซ่เหรอวะ เขาเป็นเพื่อนโรเซ่ พูดจาให้เกียรติกันหน่อยนะคะ คนใช้ก็คือคนใช้ จะเปลี่ยนชื่อยังไงอะแม่งก็คือคนใช้ จะยกเลิกงานแต่ง คุณก็รู้นี่ครับ ว่ามันไม่ได้ทำกันง่ายๆ ทางเลือกที่หนึ่งเลย คือคุณจะต้องเล่นเกมเดิมพันของเจ้าตู่และอาชา เพื่อทำข้อแลกเปลี่ยนใหม่ ส่วนทางเลือกที่สองก็คือ พ่อของคุณน่ะจะต้องออกจากเจ้าตู่และอาชา ถ้าเราตกลงกันดีๆไม่ได้ งั้นเราก็มาเล่นเกมกันค่ะ เกมเดิมที่พ่อคุณกับพ่อโรเซ่เล่นไว้ คือเกมบันไดสวรรค์ใช่ไหม อุ้ยทำกันบ้านมาดีนะครับงั้นถ้าผมชนะนะหนึ่งเลย คุณโรเซ่ต้องแต่งงานกับผมนะครับ ส่วนสองเปลี่ยน tradition เอาคนใช้มาเป็นเพื่อนออกซะ ส่วนสามเอามันมาเป็นหมาเฝ้าบ้านของผม1 วัน แล้วมันจะต้องเป็นคนเล่นเกมนี้แทนคุณ เขาชื่อแจ็ค แล้วแจ็คก็ไม่มีวันเล่นเกมบ้าบออะไรของคุณค่ะ แล้วผมก็ช่วยไม่ได้ คุณคงเหลือแค่ทางเลือกที่สอง ให้ผมโทรหาพวกคุณลุงตอนนี้เนี่ยดีไหม เดี๋ยวผมจะเล่นแทนคุณโรเซ่เองครับ แจ็ค เป็นแก๊งคนรวยที่ทำดิวประหลาดๆมาก งั้นถ้าแจ็คชนะ ๆ งงมาก 1. คุณต้องเลิกยุ่งกับโรเซ่ 2. คุณต้องเลิกดูถูกแจ็ค แล้วปฏิบัติกับแจ็คให้เท่าเทียมกับเรา และ 3. แจ็คสามารถขออะไรก็ได้1 ข้อค่ะ คงไม่พ้นเงินสินะ ตกลงครับ แต่ผมขอบอกคุณเอาไว้อย่างนะ
วกเกมเนี้ย ผมไม่เคยแพ้ใคร คุณหมอมาหาใครคะ พอดีผมจะมาขอรายงานคนไข้กับอาจารย์หมอนะครับ รายงานคนไข้ ส่งไปที่บอร์ดหมดแล้วไหมคะ แล้วครับ แล้วทำไมเสื้อหมอปักว่าแพทย์หญิงล่ะคะ เชื่อ นี่ไปเอาเสื้อใครมาใส่ ถอดหน้ากากออกเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นหมอจริงหรือเปล่าเนี่ย ว่ายังไงล่ะ ตอบมาสิ ไม่งั้นจะเรียกรปภนะ เฮ้ยต้น อยู่นี่เองอาจารย์หมอตามหาอยู่เนี่ย สวัสดีครับพี่สา นี่หมอต้นครับ อยู่อโถ น้องชายตัวเอง แฟนหมอแก้วเขาน่ะเขาชอบหลบเอาเสื้อแฟนมาใส่อยู่เรื่อยเลย อ๋อ แฟนหมอแก้วนี่เอง ก็ไม่บอก ปล่อยพี่ตกใจ งั้นพี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หมอจะรอ ครับ หายไปนานเลยนะพี่ นึกว่าจะดูไม่ออกซะอีก นึกว่าเป็นซูเปอร์แมน ดูง่ายขนาดนี้ วันก่อนมีคนบอกว่าพ่อปี๊ดแตกอะผมก็แอบนึกอยู่เลยว่าพี่กลับมาหรือเปล่า แล้วก็เป็นพี่จริงๆด้วย ว่าแต่พี่มาทำอะไรที่นี่อะอย่าบอกนะว่ามาหาพ่อ มาเฝ้าไข้อาม่าเพื่อนอ่ะพอดีแกรอผ่าตัดมานานแล้วอะไม่ได้ผ่าสักทีก็เลยว่าจะมาคุยกับพ่อนี่แหละ เพื่อนคนเนี้ยเขาต้องสำคัญกับพี่มากเลยนะเนี่ย ถึงทำให้พี่กล้ามาหาพ่อแบบเนี้ย พี่เองอะน่าจะกลับบ้านบ้างนะ พ่อกับแม่เขาคิดถึงอะ ตลกแหละ พี่ไม่ใช่แกนะเว้ยได้เป็นหมอสมใจพ่อไงนั่นแหละแหละโอ้โหนอกพ่อพิรพัฒน์ ก็แน่นอนอยู่แล้วอันเนี้ย เนี่ยถึงห้องพ่อแล้ว ค่อยๆคุยนะพี่ใจล่มๆเดี๋ยวผมช่วยคุย กินแต่มาม่า ดูพ่อสิ นี่ห้องพ่อจริงเหรอ จริงดิทำไมอ่ะ เนี่ยมันมีรสหมูสับที่พี่ชอบด้วย อืม กินเพราะคิดถึงลูก พ่ออ่ะเขาคิดถึงพี่มากนะ ไม่งั้นเขาไม่ซื้อบะหมี่พวกนี้มาตุนไว้หรอก แต่พอพี่ไม่กลับบ้านนะเขาก็เลยเอามากินเองซะเลย เล่นมุกวะเนี่ย คืนนี้พ่อมีเข้าเวรนะ แล้วผมก็ต้องปั่นรายงานส่งพรุ่งนี้ด้วยอ่ะ คงมาด้วยไม่ได้ แล้วนี่รู้ป่าวว่าพ่อเขากินข้าวเย็นกี่โมงอะ พี่ถามทำไมอ่ะ ส่งก็เป็นหมอจริงขี้สงสัยมากนางพยาบาลก็เหมือนกันเมื่อกี้ กติกาก็คือให้แกกับฉันสลับบนทอยลูกเต๋า ถ้ามัสคอตของเราตกไปที่ช่องไหน ก็ต้องทำตามช่องนั้น เดินสลับไปเรื่อยๆจนกว่าถึงเส้นชัย ใครได้เงินสะสมเยอะสุด คนนั้นชนะ easy งั้นเรามาเลือกมัสคอตกันเลยดีกว่า ถ้าได้เลขที่ แกเลือกก่อน เลขคู่ ฉันเลือกก่อน งั้นขอเลือกเป็นสีแดง แรงฤทธิ์ร้อนแรงเหมือนความรักของเราเลยนะครับ คุณโรเซ่
งั้นผมขอเลือกสีเขียว โอเค งั้นเชิญนั่งเลยครับ เกมสตาร์ท งั้นฉันขอเริ่มเลยแล้วกัน เจอกระเป๋าเงินตกรับเงินไปเลย1,000 บาท มันต้องอย่างนี้ เกมนี้มันคงเท่ คือโกงปะเนี่ย ซอยเล็ก โกงแต่รุ่นพ่อปะเนี่ยเพราะพ่อโกงมาให้ทำดีลแต่งงานหรือเปล่า ไม่ได้รู้จักการทำนาการทำไร่ว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วอยู่ดีก็มาคิดเครื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมา คนเมืองจะไปทำไร่ต้องรู้ได้ยังไงว่าต้องทำยังไง ทางเลือก ทางเลือก สุ่มทางเลือกสถานการณ์ที่ทำให้เราได้รับเงินก้อนใหญ่ แกจะเลือกหรือโยนทิ้งก็ได้ แต่ถ้าเลือกแกต้องถอยลูกเต๋าอีกรอบ ถ้าออกมาเป็นเลขคู่ แกก็ได้เงิน แต่ถ้าออกมาเป็นเลขคี่ ผลที่ได้ก็จะตรงกันข้าม ทางเลือก เอาเบอร์ 1ครับ เปิดบ้านให้คนแปลกหน้าพัก ได้เพื่อนใหม่ใจดีให้เงิน100,000 บาท หรือโจรใจร้ายขโมยเงินจนหมด ถ้ามึงกลับห้องไปตอนนี้มึงไม่รอดแน่ งั้นกูก็ต้องหาที่ซุกหัวนอนใหม่สินะ กูขอบคุณนะที่ซ่อมบ้านให้อะ โจรใจร้ายขโมยเงินจนหมด ขอบคุณ หรือเปิดบ้านให้เขาพัก สำหรับทุกอย่างเลย เปิดบ้านให้เขาพักสิถ้านึกถึงแบบเนี้ย กูให้มึงนอนในห้องก็บุญแล้ว กูไล่ไปนอนข้างทาง ห้าวนักเรียนเคารพ สัญญานะ กูสัญญากับมึงตั้งหลายรอบแล้วว่ากูจะเลิกเป็นโจร สัญญาว่า มึงจะไม่หายไปไหน จนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ ผมเลือกครับ รอบสุดท้ายแล้ว ยังไงแกก็ตามฉันไม่ทันหรอก ตามไปแค่10,000 กว่าครับ ขมอนเบเบ้ฉันขอเลือกเบอร์ 2 เลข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  2 เบอร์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  2 เอาเงินทั้งหมดไปทำบุญ โอ้ย สาใจแล้ว ครับ ลูกค้าให้ทิป500 บาท ไม่ ไม่
อย่าลืมที่ตกลงไว้นะคะ คุณจะต้องเลิกยุ่งกับฉัน ปฏิบัติกับแจ็คอย่างเท่าเทียม แล้วก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ1 ข้อ แล้วถ้าผมไม่ทำตามล่ะ ฉันก็จะบอกคุณลุงจตุระอาชา คุณเป็นเซียนเกมนี่คะ น่าจะรู้ดี ว่าถ้าใครโกง ก็จะถูกทำให้เป็นบุคคลไร้ตัวตน เกมก็ต้องเป็นเกมค่ะ และกฎก็ต้องเป็นกฎ นั่นก็ได้ นาเจี๊ยบ เจโอ เจมต้องจับอยู่เหรอ หมายความว่าไง ฉันว่าแล้วเชียว นี่นายเล่นเกมบันไดสวรรค์แบบดั้งเดิมใช่ไหม จะเล่นเกมจตุราช้างทีเนี่ย ก็ต้องเอาชีวิตคนจริงๆมาเล่นสิ ยินดีด้วย คุณมีเงินคงเหลือ นี่หมายความว่า 160,000 บาท ไม่ใช่แค่โดนยึดเงินทั้งหมด แต่เขาจะ เสียใจด้วย ก็ช่วยไม่ได้นี่ คุณมีเงินคงเหลือสูง ในเกมมันให้ขายใจด้วยอะ มันจะมากไปแล้วนะ เกมก็ต้องเป็นเกม กฎก็ต้องเป็นกฎไม่ใช่เหรอ ดูสิครับ ข้อสุดท้ายของแก อยากได้อะไรก็พูดมาแล้วเท่าไหร่ก็เขียนมาเลย เดี๋ยวขอให้นาเจี๊ยบปลอดภัย เฮ้ย ผมไม่อยากได้เงิน ข้อสุดท้ายใช่ปะผมขอให้คุณยกเลิกบทลงโทษของนาเจี๊ยบทั้งหมด โดยเฉพาะข้อที่บอกว่ายึดไตมันไม่มากไปหน่อยเหรอ อยากเป็นพระเอกเหรอวะ จะบอกให้อาบุญนะเว้ย คนพวกเนี้ยรู้กฎก่อนเข้ามาเล่นเกมนี้อีกว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง แจ็คอยู่ไหมแจ็ค อ้าวนะเจี๊ยบ แจ็คอะแจ็ค แจ็คไม่อยู่ครับ โจโทรหาแจ็คให้น้าหน่อยนะน้าต้องการความช่วยเหลือแล้วอันนี้น้าฝากกันได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ มันเกิดอะไรขึ้นครับนะ รีบตามแจ็คมาเถอะ ใจเย็นก่อนนะ พวกมึงจะเอาอะไรอีกวะ ไอ้แท้ทูมึงก็ใช้หนี่มึงไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ พวกกูไม่ใช่พวกคนทุงหนี่ แต่พวกกูคือคนของจตุรอาชา จตุราชา นางมาลีมหัฒนะปัทมากร ได้ร่วมเล่นเกมจตุรอาชา ต้องชดใช้โดยการยึดไต แต่มีการเปลี่ยนแปลงข้อแลกเปลี่ยน จากยึดไต เป็นยึดเงิน 100,000 บาท โจ๊กรีบตามแจ็คให้น้าเถอะนะช่วยน้าหน่อยให้แจ็คมาคุยกับพวกจากราชาเนี่ยน้าช่วยน้าหน่อย นะแล้วทำไมต้องเป็นแจ็คอะครับ ก็แจ็คมันเล่นเกมแล้วน้าแพ้ไงให้มันมาคุยให้หน่อยนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณโรเซ่รอบนรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา แจ็ค นั่นไงแจ็คมานี่แจ็คช่วยน้าหน่อย อย่าให้มันเอาเงินน้าไปเลยนะน้าไม่เหลืออะไรแล้วนะแจ็คนะ นะครับ ถ้าน้าไม่ยอมให้เงินพวกเขาเนี่ย พวกเขาจะเอาไตน้าไปแทนนะครับ ก็แจ็คคุยให้หน่อยนะแจ็ค ผมช่วยน้าได้เท่านี้จริงๆนะครับ แจ็คมึงทำอะไรสักอย่างเถอะ เฮ้ย พวกมึงได้ตกลงกับจตุรอาชาไว้แล้ว มึงอยากตายใช่ไหม เฮ้ย
แม่เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะเนี่ย แม่ก็แค่อยากช่วยหนูหาเงินไง แล้วแม่ก็ไปเล่นเกมแล้วแม่ก็เสียอีกเกมนั้นมาแล้วมันก็เลยจะเอาเงินเราไปหมดเลยอะ ทางคุณก็ใจเย็นก่อนนะครับ ยังไงได้แน่ มากับกูมึงทำเฮียอะไรเนี่ย มึงเล่นกับชีวิตคนแบบนี้ได้ไงวะ กูต้องทำตามหน้าที่ หน้าที่เฮียอะไรของมึงอะหน้าที่มึงคือทำลายชีวิตชาวบ้านเหรอที่มึงตอบกูดิ เขาไม่รู้ไงลูก มึงเข้าเลยดิ ใจเย็นหน่อยสิ มึงต่อยกูเลย มึงคิดว่ากูรู้สึกดีเหรอในสิ่งที่กูต้องท มึงอย่าคิดว่ากูไม่กล้านะเว้ย ำกลิ่นเฮี้ยอะไรไหมวะ ทำกับข้าวอยู่เหรอ ไอ้เฮียอ่า มึงเจ็บมากไหม เจ็บเพราะมึงนั่นแหละ ไม่เจ็บเท่าที่มึงทำพวกกูหรอก โถเขียนบท จัดเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ หายไปนานเลยโรเซ่เป็นห่วง เชิญมาอยู่ที่ของมึงเถอะ ไม่เป็นไรครับ เราไปกันเถอะครับ ปั้นหน้า เป็นมีความสุข ทำไมแป้งน้อยจังอ่ะ ก็สูตรลดแป้งไงมาก เพื่อสุขภาพ อร่อยนะเนี่ย นี่จะทำแข่งกับอาม่าใช่ไหม ทำขายได้เลยนะเนี่ย จริงเหรอ อร่อย แล้วนี่จะเอาไปให้ใครอ่ะเนี่ย คุณ เอาไป พ่ ให้หมอสุธีอะครับ พอดีเขาจะมาผ่าตัดอาม่า ทำไมไม่เรียกว่าพ่อล่ะลูก หมอสุธีเป็นพ่อของโจ๊กไม่ใช่เหรอ นะพยาบาลเมากันหมดแล้วฉันว่า ได้ยินพวกพยาบาลเขาเมาส์กันให้แซดทะเลาะกับพ่อบ่อยใช่ไหม คนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ถึงเขาจะโกรธ แต่เขาจะไม่เกลียดเราหรอกนะ ขอให้คืนดีกับพ่อสำเร็จนะ
มีอะไร ไอ้ท็อปมันบอกว่าช่วงนี้พ่อกินแต่บะหมี่กึ่งนะครับ ผมก็เลยทำกุ้ยช่ายสูตรคลีนมาให้อะมันดีต่อสุขภาพมากกว่าครับ แกต้องการอะไร คนไข้ชื่อเจนเหวินโง่ทองเขาไม่ค่อยมีเงินนะครับ คงอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ผมเลยจะมาขอให้พ่อช่วยเร่งการผ่าตัดให้หน่อยครับ แล้วแกไม่คิดหรอว่าคนไข้คนอื่นเขาก็ต้องการแบบแกเหมือนกัน แล้วทำไมฉันต้องช่วยผู้หญิงคนนั้นด้วย แกเป็นอะไรกับเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ผมอยากกลับมาทำอาชีพสุจริตอีกครั้งหนึงอะ เรื่องขายเนี่ยเหรอ มันจะไปได้เท่าไหร่กันเชียววะ เงินแกก็ไม่ค่อยมีแล้วหาภาระใส่ตัวทำไมอะแล้วทำไมแกไม่ให้เขาไปอยู่ห้องรวมวะ หลานเขาเป็นคนจัดการนะครับ เขาคงอยากให้อาม่าเขาอยู่แบบสบายๆอะ พวกไม่เจียมสินะ แล้วถ้าเกิดฉันไม่ช่วย แกคงไปปล้นเข้ามาจ่ายแทนนิสัยโจรน่ะมันก็โจรวันยังค่ำแล้ววะ นี่เวลามันไม่เคยเปลี่ยนความคิดพ่อเลยใช่ไหมครับ พ่อไม่เคยโทษตัวเองเลยว่าที่ผมเป็นอย่างเงี้ยพ่อนั่นแหละ ฉันไม่ใช่พ่อแก ออกไปเลยละ เพลงมันดูง่วงๆเดี๋ยวเราเซ่มานะ อ้าวพี่สุรเดช เข้าเฮีย โอ้โห วันนี้เฮียเสิร์ฟเองเลยเหรอ วันนี้เด็กในร้านมาไม่ครบ ก็เลยต้องทำเองเสิร์ฟเองนี่แหละ ใครดูเรื่องเต้นอยู่มาจะรู้นะวันนี้คือพี่สุรเดช เฮีย แล้ว แล้ว อ๋อ ไอ้โจ๊กน่ะเหรอ เห็นมันบอกว่ามันไปเฝ้าอาม่าให้มึงนี่ แล้วมึงทำไม อ๋อ เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันเนาะ กูเข้าใจแล้ว กูไม่กลัวแล้ว เวลาที่คนเราเครียดแล้วได้เต้นอ่ะ เขาบอกว่าสายเอนโดรฟินมันจะหลั่งทำให้เราผ่อนคลาย แต่ว่าเรื่องเต้นนี่คือ ผมเต้นไม่เป็นเลยครับ โรเซ่ก็เต้นไม่เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาเต้นไม่เป็นไปด้วยกันนะโอเคไหมนะไปเต้นกัน เพิ่ง ไปเต้นกัน วันนี้คนเยอะเลยนะครับ เอาแจ็คเต้นบ้างสิ ครับ นิสัยโจรน่ะมันก็โจรวันยังค่ำแล้ววะ คือพ่ออะเป็นคนสอนลูกแบบใช้ยาแรงอะไม่ได้คิดถึงใจลูกเท่าไหร่ คนรุ่นเก่าแบบว่าก่อนอะค่อยช่วย ข
คนอื่นเขาก็เต้นกันโหยทำไมยิ่งตาแจ๊กกันนะครับ จะบอกว่าให้ส่งรูปมาจนว่าละไอ้ห้อยแจ็คกับโรสเหรอวะสวีทกันขนาดนี้ ตาแจ๊กกันนะผมเห็นพ่อนั่งซึมอยู่ในห้องอะเขาเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยเวลาที่ทะเลาะกับพี่ เลยคิดว่าเขาเสียใจอ่ะก็ไม่เคยมองพี่เป็นลูกด้วยซ้ำ คนเรานี่ก็แปลกเนาะยิ่งรักกันมาก ยิ่งไม่กล้าพูดกันตรงๆ ต่างคนต่างอยากทำให้อีกฝ่ายเสียใจด้วยการทำลายเขาซ้ำๆเพราะกลัวว่าตัวเองจะเจ็บ ถ้ารู้ว่าเขาไม่ได้รักเหมือนเดิม ไอ้ท็อปเลิกปอบได้ละเขาทั้งด่าพี่ทั้งไล่พี่ออกจากบ้านคำว่าลูกเขาไม่เคยใช้กับพี่สักคำเลย เนี่ยเรียกว่ารัก ผมไม่ได้ปอบ ผมพูดตามความจริง ผมมาอยู่กับพ่อตลอด ผมรู้ว่าเขาแสดงความรักยังไง เขาไม่ได้ทำให้พี่เห็น แต่ว่าผมเห็น คนไข้ชื่อเจนเหวินโง่ทองเขาไม่ค่อยมีเงินนะครับ เขาเป็นคนที่ทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ผมอยากกลับมาทำอาชีพสุจริตอีกครั้งหนึ่งเชิญ ขออนุญาตค่ะ เอาเอกสารเคสคนไข้มาส่งค่ะ คุณช่วยเอาเอกสารของคนไข้ที่ชื่อเจินเหวินโง่ทองให้ผมหน่อยสิ ได้ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะคุณหมอ แล้วยังมีอาการเวียนหัวไหมฮะ ก็มีบางนิดหน่อย เห็นชื่อสุธีละ กุยช่ายอร่อยไหมคะคุณหมอ โจกอีทำกับมือเองเลยนะคะ อ๋อครับ ลูกชายคุณหมอเป็นเด็กดี น่ารักมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอีจะไม่เก่งในสายตาของใครๆ แต่อีก็ไม่เคยละความพยายาม นี่ถ้าอีเป็นหลานแท้ๆของอัวต้องภูมิใจอีมากๆเลยนะคะ คุณหมอชมอีบ้างก็ดีนะคะ เรื่องของผมกับลูกชายอะมันซับซ้อนมาก แล้วมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว มันก็คงไม่ง่ายเลย ที่ทำอะไรแบบนั้นนะ
ว่ามันคนแก่ใกล้ตายแล้ว แล้วก็ไม่ได้ฉลาดเท่าคุณหมอ แต่ว่าก็มั่นใจนะคะว่าการจากตายมันก็ดีกว่าการจากตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่พูดจากัน การจากแบบหลังเนี่ยมันทรมานกว่านะคะ ครับ แล้วนั่นอะไรครับเนี่ย อ๋อ สมุนไพรจีนนะคะญาติเขาฝากมาให้ ไปก่อนนะครับ ขึ้นห้อง VIP เลยจ้ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ อ๋อ อันนี้เป็นของเยี่ยมสมนาคุณจากคุณโรเซ่ค่ะ คุณโรเซ่เหรอครับ ใช่ค่ะ แจ็ค อาม่า เมื่อกี้พยาบาลมาบอก ว่าอาม่าจะได้ผ่าตัดเย็นนี้แล้วนะ ผ่าตัด แล้วเย็นนี้เลยเหรออาม่า ใช่ใช่ จริงไหมเนี่ย จริงจริงจริง เราจะได้กลับบ้านกันสักทีนะ นี่อาม่านี่เตรียมตัวนะ เออเขาบอกว่าคุณหมอคุณหมอสุธียกเลิกไปดูงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีคนคุยขอคิวพิเศษให้รัดคิวให้อาม่านะ ยังไงอาม่าฝากไปขอบคุณเขาด้วยนะ คิดว่าโรเซ่ทำให้ขอบคุณโรเซ่ งั้นตอนนี้อาม่าพักผ่อนเลยนะ ไม่รู้ว่าสุดทีคือพ่อของ ตัวนะ ฉันว่าตอนจบ แล้วแจ็คก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ไม่ต้องห่วง ฉันว่าเดี๋ยวไปขอบคุณโรเซ่ชัวร์เลย ขอบคุณ ไม่ต้องครับอาม่านอนพักเถอะครับ คุณบอสมาเยี่ยมอาม่าบ่อยๆอาม่าเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจเลยครับอาม่าของแจ็คก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ที่ผมเคารพคนหนึ่ง ผมอยากให้อาม่าหายไวๆครับ ขอบคุณมากนะอ๋อเมื่อเช้าหมอใหญ่มาดูอาการอาม่าเขาบอกว่ายาจีนพวกนี้ไม่ดีสำหรับคนเป็นโรคหัวใจนะ ตายจริง อย่างนี้ผมต้องไปต่อว่าไอ้หมอที่ส่งมาให้แล้วล่ะครับ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนไม่รู้คือคนไม่ผิดไม่เป็นไรนะแต่อาม่าก็คิดว่าคงไม่จำเป็นแล้วนะครับ ผมก็ว่ามันคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ อาม่านอนพักเถอะครับ โอ้โหจะฆ่าอาม่านะ เดี๋ยวอาม่าก็ดีขึ้น ได้ครับ ก็ กินขนมที่โรเซ่ซื้อมาให้ด้วยนะ เต็มเลยโรเซ่ซื้อมาให้เต็มเลย ร้านนี้สั่งยากมากและจองคิวยากมากมาก งั้นต้องยิงขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่ทำให้กันขนาดนี้ครับ อาม่าจะได้สด อา ชื่น การ ไง ป่วยของอาม่าไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าอีแจ็คมันจะได้โรเซ่ละเป็นไปตามแผน อาม่าคุณตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วนะครับ แต่ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลถึงสักวัน2 วันเพื่อดูอาการ
ถ้าไม่มีแล้วก็กลับบ้านได้ ผมขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ พอมากแล้วว่ะ ปวดหลังปะ นอนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ดี แต่ก็ต้องยอมใช้เพราะมันเป็นของคุณโรเซ่ งั้นมึงมานอนเตียงมา เดี๋ยวกูไปนอนโซฟาเอง อยากนอนโซฟาทำไม ขนาดของคุณโรเซ่เหรอ เพราะเป็นของคุณโรเซ่อะ มาอะไรมันก็หึงอ่ะ มึงกวนตีนกูปะเนี่ย กูบอกให้มึงเลิกพูดถึงเขาไง มึงแม่งพูดอยู่นั่นน่ะ ปกป้องเหรอ โหนี่กูพูดไม่ได้เลยเหรออ่ะทำไมกูพูดคำว่าโรเซ่ไม่ได้เหรอทำไมมึงจะเดือดอ่ะมึงทำอะไรของมึงเนี่ย กูรำคาญมึงไง เดี๋ยวกูเฝ้าอาม่าเอง มึงกลับบ้านไปเลย ที่บรรยากาศดีนิดหน่อยมึงอยากเฝ้าเลยนะแล้วที่ผ่านมาปล่อยให้อาม่ารออยู่คนเดียวทุกวันน่ะมึงไม่ละอายใจบ้างอ่ะ มึงไม่รู้เรื่องเฮียอะไรมึงอย่าพูดดิวะ มึงก็บอกให้กูรู้ดิว่าตอนนี้มึงทำอะไรอยู่ ที่มึงไปเกาะแกะกูโรเซ่เขาอ่ะที่เล่นเกมบ้าๆเนี่ยฮะทำไมมึงหวังเงินมาให้อาม่าเหรอ อย่างน้อยสิ่งที่กูทำอยู่อ่ะ แม่งก็ช่วยให้อาม่ารอดได้แล้วกัน ได้เงินมาแล้วไงวะฮะกูถามจริงเหอะมึงได้เงินมามึงก็ต้องกลับไปใช้หนี้คนพวกนั้นน่ะมึงจะใช้ชีวิตพึ่งคนพวกนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะ อยากจะกอดปลอบเขาไหมล่ะ เอาก่อน เอาแค่นี้ก่อน ปัญหาจริงๆก็คือเธอนั่นแหละ แจ็ค อุ้ย ครอบครัวเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยหรือมีปัญหาอะไรก็บอกมาเถอะ อาม่าผ่านหัวใจจริงปะเนี่ยมาเดินได้ไวขนาดนี้ อาม่าเพิ่งตื่นเลยนะ เพิ่งฟื้นเลย ดึกละไปนอนเถอะนะ ว่าไม่ง่วงแล้ว มาเล่นเกมกันดีกว่า เล่นเกม ตอนนี้นะอาม่า ใช่ เกมพูดความจริง ใครพูดโกหกคนนั้นแพ้ว่าเริ่มก่อน ว่าคิดถึงอาแจ็คว่าดีใจมากๆเลยนะ ที่วันนี้อาแจ็คมาอยู่ด้วยกัน อ่ะ ใครต่อ ผมไหมครับ ผมก็คิดถึงแจ็ค ผมดีใจที่อาม่าฟื้นอย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ชอบที่แจ็คมันไม่พูดอะไรตรงๆทำอย่างกับผมไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนแต่แฟน พูดตรงๆได้ไงเราทุ ตาเลอะละแจ็ค ที่แจ็คต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับคุณโรเซ่ ก็เพราะว่าบอสเป็นคนส่งแจ็คไปหลอกคุณโรเซ่ เพื่อเอาเงินมารักษาอาม่า แล้วตอนนี้แจ็ครู้สึกผิดมาก ยิ่งพอมารู้ว่าบอสเป็นคนทำให้อาม่าได้ผ่าตัดเร็วขึ้น เป็นคนรัดคิวให้อาม่า ยิ่งทำให้แจ็คกังวลว่านี่ครั้งนี้มันคงไม่จบง่ายๆอะ ผิดแล้วความจริงอีกความจริงหนึ่งมาบอกมา มานี่มา นี่ อุ้ย อาม่า เลือกทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อน เรื่องอย่างนี้ต้องบอกอ้วก่อนสิ
นี่มันร่างของอ้วนนะว่าต้องเป็นคนตัดสินใจ แล้วคนที่พูดกับหมอสุธีน่ะ คืออาโจกไม่ใช่บอสอาแจ็คการที่ลือไม่พูดอะไรตรงๆมันไม่ได้ทำให้คนรอบข้างลือมีความสุขเลยนะอ้วเสียใจนะที่อ้วกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลือต้องทำแบบนี้อ่ะ มันไม่ใช่ความผิดอาม่าเลยแจ็คขอโทษนะอาม่างั้นเอาอย่างนี้งั้นต่อจากนี้ ไม่ว่าเรื่องอะไรแจ็คสัญญาเลยว่าแจ็คจะเล่าให้อาม่าฟังทุกอย่างเลยนะ คนนี้ล่ะเล่าให้ฉันด้วยไหม แล้วก็เรื่องของคุณโรเซ่กับบอสแจ็คขอจัดการเอง แล้วถ้าโซฟามันนอนไม่ได้ ก็ทำไมไม่ลงไปนอนที่เตียงด้วยกันล่ะ เบียดกันหน่อย สาววายดับเบิลวันอีกละคุณย่าเนี่ยอาม่าเนี่ย ถ้าไม่นอนด้วยกันก็แปลว่าโกรธกันนะ โอ้ยนี่แหละ ถ้าไม่โกรธกันก็ลงไปนอนสิ ซุปเปอร์ชิปเปอร์ อย่าลีลา ว่าง่วงแล้ว กราบอาม่าจับคู่ให้เรียบร้อย ไปนอนแล้ว ไปงั้นอาม่าไปนอนก่อน ภาพตัดมาคืออาม่านอนอยู่แต่แล้วแอบมองหัวเราะไม่ได้ดึงผ้าห่มนะ มีแบบว่าเอาผ้ามาห่มให้ด้วย แต่นี่เขาไม่อยากห่มเขาสะบัดออกกอดไปเลยจบไม่ต้องห่มแล้วไป มึงไม่หนาวไงนอนไม่ห่มผ้า ไม่ กูไม่อยากใช้ผ้าห่มร่วมกับมึง กูขอโทษมึงนะเว้ยกับเรื่องที่ผ่านมา กูผิดเองแหละ ที่กูคิดว่ากูจะจัดการทุกอย่างเองได้ โดยไม่ได้ปรึกษามึงก่อน แต่พอแม่งเอาเข้าจริงแล้ว ยิ่งกูพยายามจะจัดการเอง กูแม่งยิ่งทำทุกอย่างพัง ทีนี้มึงคิดถึงกูขึ้นมาเลยนะ มึงก็รู้เนี่ยว่ากูพร้อมช่วยมึงทุกเรื่องอ่ะ กูเพื่อนมึงนะเว้ย ไม่ใช่หรอก อ้าว นี่ มึงคือครอบครัวไง ใช้คำซอฟต์อีกละครอบครัว กูไม่อยากให้มึงเสียใจ กูขอบคุณมึงนะเว้ยที่มึงช่วยอะ กูไม่ได้ช่วยมึงซะหน่อย กูช่วยกันจริงๆบอกแล้วผมไม่ต้องใช้ เอ้าก็มึงไม่ยอมนอนห่มผ้ากูกอดมึงแทงเขาบอกกันมานะเว้ยว่านอนกอดกันแบบเนี้ย อุ่นกว่า แม่งอุ่นกว่าห่มผ้า10 ผืนอีก เขานี่ใคร เขานี่เขากูเองอะ แต่กอดอุ่นกว่าจริงนะ มันร้อน มันจะเหงื่อออก ก็อุ่นดีนะวะ ตัดไปที่อาม่าหน่อยสิ ยิ้มอยู่หรือเปล่า โอ้โหซอคอเชียวไม่ต้องมีความหมายอะไรมันต้องอย่างนี้ มันต้องตัดมาที่อาม่าตอนน้องยิ้ม สาววายนัมเบอร์วันสาววายยุคก่อนการมึงจะเอาไงต่อ กูคงต้องกลับไปทำงานกับคุณโรเซ่เขาแหละเหมือนที่กูตกลงกับบอสเขาไว้อะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขวางทางแผนของฉันโดยเด็ดขาด มันจะไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับ ที่ผมจะช่วยแจ็คได้ แกจะขโมยให้ฉันได้นะถึงแกรู้ว่ามันเสี่ยงต่อชีวิตก็ตามมันนะ ถ้ามันแลกกับอิสรภาพแจ็คได้ ก็บอกมานะ แล้วมึงจะให้พวกกูช่วยอะไรต่อพูดมาได้เลย เรามาทำอะไรกันวะ ถ้าเราไปปล้นบ้านในโรเซ่ไง
ก็พวกเราอ่ะมันทีมลูกหมู3ตัวจับอยู่แล้ว ปนสุดท้ายจะไปปนบ้านโรเซ่จะเอาไอ้สิ่งที่กลุ่มอำนาจเนาะที่จตุรอาชาทุกคนจะมีอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวคงก็กลับมาเป็นแบบแนวจารกรรมอีกแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเข้าสู่องค์สุดท้ายแล้ว90-12เนาะ EP 8แล้วมันเหลืออีก4ตอนเองโอเค EP นี้ดีนะโอ้โหชอบหลายพาร์ทเลยนะครับผมรู้สึกว่าเราเรื่องราวก่อนละกันสรุปเรื่องยาวแล้วก็คือว่าสุดท้ายแล้วโจ๊กก็ได้เคลียร์กับพ่อแต่ยังแบบไม่ได้เคลียร์ตรงๆหรอกนะแค่เหมือนกับว่าเข้าไปคุยกับพ่อแล้วก็แสดงความรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้พ่อเห็นว่าเขาก็ต้องการที่จะง้อนะแล้วสุดท้ายพ่อเขาก็แบบว่ายังพูดไม่ดีใส่โจ๊กแหละแต่ก็เลือกที่จะรับฟังโดยการที่เขาได้กินในกุยช่ายแล้วก็รู้สึกว่านึกถึงคำที่ลูกบอกว่าอาม่าเนี่ยทำให้ลูกเปลี่ยนไปอยากเป็นคนที่ทำงานสุจริตมากขึ้นอยากเป็นคนดีมากขึ้นจนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเห็นจังเลยว่าอาม่าคนนี้คือใครแล้วพอได้เห็นได้คุยก็รู้แล้วว่าอาม่าคนเนี้ยเขาจิตใจดีและเขาก็รู้ด้วยว่าลูกของเขาน่ารักแค่ไหนชมลูกเขาด้วยแล้วก็ชอบที่เทคนิคการพูดของอาม่ามากเลยอาม่าเป็นคนที่แบบพูดดีตรงที่เหมือนกับว่าเราอวยคนตรงหน้าก่อนฉันไม่ได้ฉลาดเท่าคุณหรอกนะคุณน่ะฉลาดกว่าฉันเยอะแต่ฉันก็พอรู้ว่าคนใกล้ตายแบบฉันเนี่ยการจากกันแบบไม่ได้พูดอะไรเลยมันน่ากลัวกว่านะคือแค่เนี้ยเบาๆเพราะฉะนั้นมันทำให้พ่อคิดได้เลยว่าแบบเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาเคยทำมามันอาจจะกลายเป็นแข็งกับแข็งเนาะเหมือนที่น้องชายเขาบอกว่าบางทีคนมันแข็งเหมือนกันเนาะบางทีมันเข้ากันมันก็เหมือนใช้วิธีเอาแข็งชนแข็งมันก็ไม่ได้คุยกันสักทีทั้งที่จริงข้างในมันอ่อนย่วยหมดแล้วมันอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่มันก็ไม่กล้าพูดออกไปความสัมพันธ์มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันจากเรียบง่ายกลายเป็นซับซ้อนซึ่งเราว่าสิ่งที่ลูกคนน้องเนี่ยเขาเห็นเนี่ยเขาเห็นจากสิ่งที่เขาเห็นจากข้างนอกเขาเวลาเราเป็นคนข้างนอกเราจะเห็นเสมอนะฮะแต่พอเราอยู่คนข้างในเราจะแบบไม่ค่อยเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเราจะเห็นในสิ่งที่เรามองตรงหน้าเสมอมันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีมุมมองที่มันผิดออกไปจากความเป็นจริงถ้าถามว่ามันมีคนที่คิดแบบนั้นไหมในการที่เขาทำแต่เขาไม่ได้พูดหรือเขาพูดไม่เหมือนที่ทำมันมีเยอะแยะนะนั้นบางทีการที่เราพูดถึงความรักอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคนรักเนี่ยบางครั้งมันซับซ้อนเหมือนที่คุณพ่อเขาพูดนั่นแหละว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดเนื่องจากว่ามันไม่ได้เห็นได้ด้วยตาได้ง่ายๆแต่มันต้องรับรู้ความรู้สึกอะไรบางอย่างเพราะสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตัวของอาม่ากระตุ้นความคิดสุดท้ายพ่อของโจ๊กก็รับเคสคุณหมอสุธีรับเคสไปแล้วก็รักษาอาม่าแล้วก็แอบบอกด้วยว่าสมุนไพรมันไม่ดีเพราะเขารู้แหละว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างซึ่งสมุนไพรนั้นก็ถูกวางยาไว้แล้วทำให้ตัวอาม่าอาการหนักมากขึ้นแต่ตอนนี้สมุนไพรนั้นไม่จำเป็นอีกแล้วเพราะว่าตัวของบอสเนี่ยเขาได้ไม้เด็ดก็คือได้แจ็คไปล่อโรเซ่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งอาม่าอีกต่อไปก็เลยโยนทิ้งไปนะไม่ได้แคร์อะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาต่อมาคือระหว่างตัวแจ็คกับโรเซ่ก็เข้าไปเป็นลูกน้องโรเซ่นี่แหละจนเข้าไปพัวพันนะผมกับอีกบ้านหนึ่งซึ่งอีกบ้านหนึ่งเนี่ยก็คือเล่นเกมกันนะแล้วก็เอาคนมาเป็นเดิมพันจริงๆด้วยซึ่งพอเล่นเกมกันเสร็จแล้วเนี่ยตัวแจ็คก็ชนะเนาะแล้วก็ยกเลิกสัญญางานแต่งของโรเซ่ได้ไม่ต้องแต่งงานกับอีกบ้านหนึ่งแล้วนะครับไม่ต้องแต่งงานกับลูกชายของอีกจตุราชาหนึ่งก็รอดมาซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือมีคำขอหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยในเกมเนี่ยมันเล่นด้วยตัวคนจริงๆเพราะฉะนั้นแม่ของตัวแทททูต้องโดนเอาไตไปซึ่งตัวของแจ็คก็ช่วยไว้แล้วก็เสียแค่เงินอย่างเดียวซึ่งถ้าเราพูดถึงตัวนี้ก็คือทำให้เห็นว่าตัวของแจ็คเองเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ตัวของโรเซ่ก็ยิ่งรักแจ็คมากขึ้นไปอีกนะด้วยเหตุการณ์นี้ก็เลยพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างหรือแบบว่าทำให้ตัวของแจ็คแฮปปี้และมีความสุขที่สุดนะครับโดยการจัดงานนู่นนี่นั่นให้เซเลบเรตให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบพามาเต้นรำภาพหลุดออกไปคนเข้าใจผิดก็คิดว่าเป็นแฟนกันนะฮะจนสุดท้ายคนที่เห็นอีกคนนึงคือโจก็รู้สึกว่าแกไม่มีความสุขอยู่หรือทำอะไรอยู่ตอนนี้เพราะว่าตัวแจ็คเองเลยที่จะไม่พูดความจริงนะฮะพออาม่ารักษาเสร็จถึงได้มีโอกาสได้คุยความจริงกันตรงๆอย่างตรงไปตรงมาจนรู้ว่าโจ๊กช่วยเหลืออยู่บอสก็คือคนที่ไม่ได้ช่วยอะไรโรเซ่ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นแต่คนที่ทำให้อาม่าได้ผ่านนี่คือโจ๊กนะฮะแล้วความจริงที่แจ็คเขาทำไปทุกอย่างไม่เคยบอกใครเลยเพราะเขาแค่เป็นห่วงอาม่าแล้วก็คิดแทนว่าอาม่าต้องการสิ่งนั้นโดยที่ลืมถามอาม่าไปก่อนว่าอาม่าต้องการสิ่งนั้นหรือเปล่ามันเลยกลายว่ายิ่งเขาแก้ยิ่งเขาอยากจะพยายามด้วยตัวเองยิ่งเขาอยากจะหาทางด้วยตัวเองมันยิ่งอยากทำให้แบบมันยุ่งขึ้นมันซับซ้อนขึ้นแล้วมันก็สับสนมากขึ้นสุดท้ายตอนนี้คิดได้แล้วเลือกกับที่จะเข้ามาอยู่ในโหมดที่ฉันจะบอกทุกอย่างก็เลยเคลียร์ใจกัน2คนแล้วก็เป็นฉาก
นอนกอดกันต้องขอบคุณอาม่าอีกทีหนึ่งว่าอาม่าสามารถจะจัดที่จัดทางให้อย่างเรียบร้อยนะแล้วก็แบบเป็นแบบตัวบิวอะแบบสาววายยุคก่อนการแบบใช่เลยอาม่าเดี๋ยวตอนแรกคิดว่าจะไม่ตัดไอ้ภาพอาม่าเอายิ้มนะยังตัดไฟอาม่าเอายิ้มโอ้โหอย่างกับเขียนบทมาก็เป็นไปตามที่หวังนะครับผมรู้สึกว่าเป็น2คนที่เคมีมันดีอยู่แล้วครับแล้วพอมันไม่ใช่เป็นต้องมีฉากเลิฟซีนอะไรเลยนะแค่นอนกอดกันแค่นี้มันก็บ้าบอแล้วอะมันก็จิ้นแล้วอะแค่แบบฉันงอนเธอนะฉันเป็นคนใช้คำแบบคนในครอบครัวเป็นแบบว่าไม่ใช่เพื่อนนะเป็นอะไรคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็จิ้นกันไปเสร็จบ้าน8บ้านแล้วโอเคงั้นเรื่องย่อประมาณนี้ทีนี้เราอยากจะคุยแค่ 2-3 ประเด็นนะฮะผมประเด็นที่อยากคุยก็คือว่า1คือเรื่องของพ่อหมอสุธีกับตัวของโจก่อนเราเข้าใจความเป็นพ่อลูกแบบนี้นะคือบางทีพ่อคาดหวังในตัวลูกเยอะแหละแต่เขาก็ใช้วิธีในการที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าหย่าแรงแล้วกันใช้วิธีด่าใช้วิธีไม่ค่อยชมน้อยๆเดี๋ยวมันเหลิงด่ามันเข้าไปจี้จำมันเข้าไปซึ่งตัวของโจ๊กเองเนี่ยเป็นคนที่เขาชอบความตรงไปตรงมาและชัดเจนรักก็คือรักโกรธก็คือโกรธเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ้อมค้อมพอไม่ค่อยอ้อมค้อมเนี่ยถามว่าเขาเป็นคนทริกกี้ไหมใช่นะแต่กับเรื่องความรู้สึกกับความรักกับคนที่เขารักเขาจะไม่อ้อมค้อมเขาจะตรงไปตรงมาเขาไม่ต้องการความที่มันดูคลุมเครือสับสนด้วยสไตล์ของโจ๊กเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนที่เขาค่อนข้างจะตีความรู้สึกคนไม่เก่งคือหมายความว่าเขาก็จะตีความไปที่เถื่อนนั่นแหละว่าพ่อทำแบบนี้พ่อคิดแบบนี้พ่อต้องเป็นแบบนั้นโดยที่เขาก็ไม่ได้มองหรอกว่าพ่อต้องรู้สึกยังไงหรือเขารู้สึกยังไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เชื่อในแบบที่เขาเห็นถามว่าคนแบบโจ๊กผิดไหมไม่ผิดนะฮะแต่แค่เขาเป็นคนที่ต้องพูดถึงจะรู้สึกเคยเจอคนแบบนี้ไหมเช่นแบบว่าถ้าไม่บอกรักไม่เชื่อว่ารักแค่การกระทำมองไม่เห็นต้องพูดว่ารักถึงจะรู้สึกว่าถูกรักแล้วแต่กับบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่แสดงออกโดยการที่ไม่พูดแต่เลือกที่จะกระทำให้เห็นว่ารักคนแบบนี้พอเวลามันเจอกันมันทำให้ขัดกันบางทีทำให้คนเป็นแฟนกันเลิกกันก็เพราะแบบนี้นะเพราะว่าอีกคนหนึ่งไม่เคยพูดว่ารักเลยแต่ดูแลดีจนต้องให้คนอื่นมาสะกิดเตือนว่าแกแฟนแกดูแลดีขนาดนี้ก็ยังเอาอะไรอีกมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นนะฮะซึ่งมันทำให้2คนพ่อลูกเนี่ยไม่เข้าใจกันกลายเป็นคนนอกจะเห็นในเรื่องนี้แต่คนในจะไม่ค่อยเห็นแล้วพ่อเขาเป็นคนที่พอไม่ชมเขาว่าแต่ลูกเขาต้องการคำชมสักครั้งนึงไงเหมือนเขาอยากได้รีวอร์ดอยากได้รางวัลสักนิดจากการที่เขาทำความดีคนนะฮะบางทีเรารู้สึกว่าพอมันไม่เก่งอะไรเลยฮะมันพยายามจะหาจุดที่มันเก่งให้ได้อย่างโจ๊กพยายามจะหาจุดที่เก่งซึ่งมันเจอว่ามันคือการขโมยมันคิดว่าการขโมยมันคือความเก่งมันเลยขโมยของเพื่อให้รู้สึกว่าท่านทำความดีแต่เป็นขโมยของคนไม่ดีมาช่วยคนจนนะพอรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำความดีฉันจะดูโรบินฮูดเยอะแต่พอฉันทำลงไปแล้วฉันอยากได้รีวอร์ดคือคำชมแต่กับพ่อคือมองไม่เห็นเลยว่าสิ่งนี้ของลูกคือสิ่งที่เป็นความดีไม่ได้ชมไม่อะไรไม่ปกป้องไม่ทำอะไรทั้งสิ้นไม่รู้สึกว่าแล้วฉันทำความดีไปทำไมเด็กเหล่านี้ต้องคือโจ๊กเขาทำทุกอย่างไปเพื่อเรียกร้องความรักนะฮะเรียกร้องคำตอบหรือเรียกร้องคำตะโกนที่บอกว่าพ่อรักลูกเนี่ยลูกเก่งจังเลยแต่พ่อแค่ไม่เคยพูดกับเขาเลยนี่แหละมันทำให้เด็กของโจ๊กเด็กอย่างโจ๊กมีปัญหามันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำทุกอย่างเพื่อให้รู้สึกพ่อภูมิใจมันถึงต้องไปโกงข้อสอบไงไปโกงใบประกาศผลไงว่าฉันติดมหาลัยแล้วเพราะอยากให้พ่อภูมิใจพ่อสบายใจบ้างแต่แค่ในความจริงมันทำไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแค่นั้นเองแต่พ่อก็ตั้งเป้าหวังกับเขาไว้สูงมากจนเกินไปอันนี้ก็กลายเป็นความผิดของทั้งพ่อทั้งลูกแหละบางทีมันเกิดความที่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่คุยกันให้มันตรงไปตรงมาแล้วก็บอกจริงว่าตัวเองรู้สึกยังไงมันกลับเก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้จนลืมไปว่าตัวเองรู้สึกอะไรแล้วก็พูดออกไปนะสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญซึ่งถามว่าไม่ได้บอกว่าพ่อเขาทำถูกนะพ่อเขาก็ทำผิดแต่เราว่าบทเรียนครั้งนี้ทำให้พ่อเขารู้จักเปิดใจมากขึ้นและกล้าจะบอกไปมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมีให้เหมือนกันคล้ายๆอย่างนี้เลยนะคือพ่อไม่เคยบอกรักเลยพ่อเป็นคนที่พี่เป็นคนที่ไม่เคยชมไม่เคยอะไรเลยได้ที่1มายังบอกเลยบอกว่าได้แค่นี้เองเหรอปีหน้าทำให้ดีกว่านี้นี่คะแนนยังน้อยไปคือไม่เคยชมว่าลูกได้ที่1แต่ถามว่าทุกอย่างพ่อดูแลดีมากพ่อรักเรามากและสิ่งที่ทำให้รู้ว่าพ่อรักเราที่สุดคืออะไรไหมมีครั้งหนึ่งที่พี่เหนื่อยมากเลยพี่ทำงานกลับมาแล้วพี่กลับมานอนเลยแล้วพี่ก็ไม่ได้ถอดอาบน้ำเลยแล้วพี่ก็ลืมเปิดพัดลมด้วยนอนร้อนๆอย่างนั้นนะแล้วพี่ก็เพลียมากไม่อยากทำอะไรเลยสิ่งที่พี่เห็นก็คือว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวมันอาจจะไม่ร้อนมากมันก็แบบมีลมเย็นๆเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วพ่อพี่ก็คือมาถึงคือเขาก็จะเหมือนกับว่าเปิดพัดลมให้ห่างออกไปแล้วก็เอาผ้าห่มบางๆมาห่มให้ตอนแรกพี่คิดว่าเป็นแม่ที่ทำให้ตลอดทุกครั้งที่พี่เหนื่อยเพราะส่วนใหญ่แม่จะเป็นคนที่ห่วงมากๆวันนั้นไม่เป็นพ่อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
คนที่เกลียดเรามากอะคนที่แบบว่าคนที่ไม่เคยชมเราเลยแต่เขาดูแลเราดีขนาดเนี้ยพ่อเรานะเว้ยโอ้แล้วถ้าหลังจากนั้นนะพอมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งอะครับมันจะเป็นจุดมันจะเป็นเหมือนกุญแจนะครับให้เราเห็นภาพเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาในอดีตว่าเขาเคยทำอะไรให้เราบ้างแล้วทำมันสุดโหเขาโคตรรักเรามากเลยเขาแค่ไม่เคยพูดคำว่ารักเป็นแบบผู้ชายทหารมาดแมนเท่ๆที่ไม่เคยบอกว่าเรารักเธอนะเว้ยเรารักลูกนะเว้ยไม่เคยพูดแต่เขาแบบในการปฏิบัติเขาคือเขาเป็นพ่อที่ดูแลทุกอย่างและพ่อเป็นพ่อที่รักลูกมากๆในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นบางทีมันต้องแบบเข้าใจเลยอะถ้าเราเป็นคนที่เราต้องเรียกร้องหาคำว่ารักหรือคำว่าแบบว่าดูแลชอบหรือแบบชมเราตลอดเวลาบางทีเราจะโหกับพ่อคงไม่ได้เราคงจะเหนื่อยมากเราคงจะรู้สึกแย่มากๆเราคงต้องวิ่งไปตามหาอะไรบางอย่างให้มันแบบยิ่งกว่านี้อีกแต่สุดท้ายเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นโชคดีแล้วก็มารู้ตัวได้ว่าแบบจริงๆเขารักเราแค่ไหนแล้วว่านี่มันเป็นสิ่งที่มันดูละเอียดอ่อนบางๆนะแต่ทีมันก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าการบอกคำว่ารักกับใครสักคนหนึ่งอะมันง่ายนะแค่พูดว่ารักอะกับคนที่เรารักอยู่แล้วกับคนที่เราสนิทอยู่แล้วอะแค่เราเหมือนกับละอายที่จะพูดออกมาแค่นั้นเองมันทำให้มันง่ายที่สุดครับแค่บอกรักเดินไปกอดง่ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์พี่แฮมมันก็จะดีขึ้นเองสำหรับพี่แฮมมองแบบนั้นนะโอเคอะทีนี้มาอีกเรื่องนึงนะครับผมเรื่องของตัวของอาม่าจริงๆเราชอบฉากที่อาม่าคุยกับพ่อนะแล้วก็คุยกันเรื่องประเด็นเรื่องของการที่ว่าจากไปอ่ะคนเราจากไปได้ตลอดเวลาแต่ถ้ามันจากไปโดยที่ไม่คุยอะไรกันเลยอันนี้น่าสงสารกว่าซึ่งตรงนี้เราสึกว่าเราชอบที่อาม่าคือเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นคนคอยอบอุ้มหลายๆตัวละครไว้คืออบอุ้มโจ๊กไว้ว่าพ่อเขารักเรานะลอยคุยกับพ่อสิรู้นะว่านี่คือพ่อของเราบอกแจ็คนะว่านี่พ่อเขามาช่วยเธอนะคืนดีกันซะบอกพ่อของตัวโจ๊กนะว่าลูกคุณดีแค่ไหนคือเป็นคนที่แบบเป็นเหมือนตัวกลางที่เชื่อมหลายๆอย่างแล้วก็เป็นคนที่พอจะจับสังเกตได้ด้วยว่าใครดีใครไม่ดีด้วยความประสบการณ์ที่มันแบบผ่านมาเยอะเนาะแล้วก็เลยชอบโหมดนี้ของตัวละครตัวนี้มากมาอีกโหมดอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือตัวละครของตัวแจ็คกับโจ๊กนั่นแหละรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเป็นแบบเป็นเพื่อนที่ไว้ใจกันมากๆแล้วพอเวลามันพูดกันไม่ตรงๆมันก็คือขาดความไว้ใจเนาะเราจะเห็นความแบบว่างุ่นง่านของตัวโจ๊กมากใน EP นี้เนาะแล้วความแบบหึงความโมโหความไม่พอใจเหมือนฉันเป็นที่2ฉันอยากเป็นที่1แต่สุดท้ายพอตอนหลังกลับมาเป็นที่1ก็เลยแบบแฮปปี้เบิกบานส่วนเรื่องเกมที่เล่นแข่งกันนะฮะจริงๆแล้วแม่ของแททูก็ทำผิดเนาะคือเขาพูดถูกแล้วแหละว่าเมื่อกติกามันตกลงกันตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วเหมือนสควิดเกมคุณต้องพร้อมตายนะคือคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบเนี้ยแล้วคุณยังรับสภาพมาคุณจะแบบว่าอยู่ดีคุณมาจะเปลี่ยนกฎแล้วไม่ทำตามกฎแล้วคุณจะวิ่งหนีไหมขอความช่วยเหลือคนอื่นมันไม่ใช่ไงแสดงว่าคุณไม่พร้อมในสิ่งนี้ตั้งแต่แรกแล้วคุณรับมาได้ยังไงมันอาจจะดูทารุณไปนะครับผมแต่สำหรับเราก็รู้สึกว่าก็คุณก็ยอมรับในเงื่อนไขนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้วเสียเงินดีกว่าเสียชีวิตนะฮะดีกว่าเสียไตนะครับผมว่าเงินยังหาใหม่ได้ก็เลยคิดว่าฉากนี้จริงไม่ได้เข้าข้างแม่ของแททูนะรู้สึกว่าเข้าข้างตัวขององค์กรจตุรอาชาด้วยซ้ำว่าแต่คือถ้ามันจะเพราะว่าตอนแรกที่เขาไปจับมาไม่ใช่เขาเสนอเงื่อนไขแล้วคุณเลือกเองก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม EP นี้นะจริงๆ EP นี้คือเติมความหวานแต่ค่อยๆเติมความหวานเบาๆก็ค่อยๆไต่ระดับความหวานไปแต่ดูก่อนว่าเมื่อไหร่จะเจอเลิฟซีน2คนนี้นะขนาดนี้มันรักกันขนาดนี้แล้วมันไม่ได้เพื่อนแล้วโอ้ยไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย